สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ผมนะครับแม็กจารัสนะครับวันนี้อยู่กันที่เบอร์ท่าตูมครับนี่ครับมาเห็นรถสักคันก็เลยซื้อมาติดก่อนอยู่ที่บ้านพลครกครับนี่ครับอันนี้เขาช่างศูนย์เมื่อกี้มันดูรถให้นะครับดูแลดีมากครับรถเสียอะไรขอรู้หมดนะครับเพื่อนนี่ก็ขุดหลายคันครับขุดแข่งกันครับเพื่อนจะขุดทันเขาไหมเนาะมีฮิตาชิคันหนึ่งแคทคันหนึ่งครับแล้วก็โกเบ2 คันโคมาสุอีก1 คันครับนี่ครับโคมาสุก็ของผมเองครับจะขุดทันเขาไหมครับวันนี้ก็ระดับทีมงานผมก็มาวิ่ง3 คันนะครับเดี๋ยวมาเพิ่มอีก1 คันครับวิ่งไปกลับไม่ถึง300 เมตรครับเทใกล้มากครับเขาขุดหนองนะครับพื้นที่ประมาณ60 ไร่หรือเปล่าครับนี่ครับจะเอาดินไปไว้ไหนหมดเนาะลึกประมาณ6 เมตรครับฝุ่นครับตัวอยู่ตรงนี้ฝุ่นครับเราต้องเปียบหน่อยครับนี่รอเมกาเสียเมมาครับแต่ทีมงานฝั่งนู้นเขาก็มีโบครับไฮเทคมีโบครับเดี๋ยวรอเมกาเสียเมมาครับนี่นะครับนี่ก็เดก้านะครับปาปงครับนี่จะขุดแข่งกับโกเบหน่อยครับจัดไปครับจัดไปเนี่ยชมกันไปครับโกเบเรื่องความไวก็น่าจะไวกว่าโคมาสุครับแต่เรื่องประหยัดน้ำมันครับสู้โคมาสุไม่ได้ครับแล้วก็เรื่องขุดดินแข็งนะครับน่าจะสู้โคมาสุไม่ได้มั้งครับไม่รู้หรือเปล่าครับแล้วแต่พื้นที่หรือเปล่าครับแล้วแต่คนใช้แล้วแต่คนชอบครับแต่ทีมงานผมก็ชอบโคมาสุนะครับมันเป็นรถตลาดนะครับขายง่ายซื้อง่ายครับซื้อง่ายอยู่ครับถ้ามีตังค์ ปกติก็เอามาขุด2 คันนะครับไม่โคผมเอามาขุด2 คันแต่นี่บริษัทเขาให้เอามาแค่คันเดียวครับเรือมาแค่คันเดียวเอามีหางด้วยครับวันนี้ เฮ้ยหางลงก่อนนี่ตาชาติครับลมเย็นมากครับอยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะเพื่อนฝุ่นก็แรงครับเดี๋ยวไปเอามอไซค์เก็บก่อนนะครับมอไซค์โดนฝุ่นครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับกล้องมันสั่นนะครับผมเดินครับเดินนี่ครับขออภัยด้วยครับฝนจะตกแล้วครับเพื่อนเรียบร้อยครับนี่เนาะ ฝ
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับ ฝนก็จะตกไม่รู้จะอยู่ตรงไหนครับเพื่อนนี่รถเสยโดมครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับกันชนโปรเฟียร์ถอดออกครับนี่ครับนี่ครับโกเบครับตรงนี้นี่คันนี้นะที่ผมบอกครับที่มีเทอร์โบนะครับน่าจะคันนี้นะครับต้องใส่ต้องแบกหน่อยนะครับเพราะเขามีเป็นล็อกละ5ได้หรือเปล่า2ล็อกเต็มนะครับไปฝั่งโน้นเขาก็ขุดกันอย่างไวเลยครับดินอย่างแข็งครับเพื่อนๆจะขุดเข้าไหมครับงานนี้อีกนี่นะครับเดี๋ยวตกเย็นจะไปรีวิวเครื่องเสียงแมคโครให้ดูนะครับนี่ก็ทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวก็อีกสักประมาณ2 ชั่วโมงครับได้หยุดงานครับเต็มกล่องครับเต็มกล่องไปแล้วครับนี่ก็ตาชาติครับ
เดี๋ยวฝนจะตกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมมาไลฟ์สดให้ชมนะครับขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูนะครับไปแล้วนะครับไปจริงๆแล้วนะครับ